อ้ยเอ้ยจุดเลยมันเข้าไปได้ไงวะพอเนาะห้าสายยก โอ้โห กินขนาดมาก กินคันกูดิ เห็นเกียร์มันกินคู่เลยนะ เอออันนี้อะไรเฮ้ย อย่างน้อยไม่แค่วน้องกู เฮ้ยเดี๋ยวลากอย่างนี้